ห้ามเลยต่อให้เราเข้าไปด่านไฟนอลอะไรเงี้ยเจอก็คือส่งกลับบ้านสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอร์ชแนลนะครับวันนี้พบกับรายการถามจริงรายการที่จะมาพาเพื่อนๆทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆแล้วพบเจอกับวงการใหม่ๆและเข้าใจว่าการจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับขอแค่เราได้ลงมือทำแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและรายการของเราในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจเพื่อนๆทางบ้านหลายๆคนเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอร์โฮสเตสซึ่งอาจจะเป็นความฝันของสาวๆหลายๆคนเลยก็ว่าได้และพิเศษมากๆนะครับแขกรับเชิญในวันนี้นอกจากจะหน้าตาดีแล้วจิตใจก็ดีเพราะว่าเขาอุตส่าห์ยอมเสียสละเวลาส่วนตัวของเขานะครับมาเพื่อจะให้เก็บความรู้ของเราในวันนี้ว่าการเป็นแอร์เนี่ยต้องมีจุดเริ่มต้นยังไงหรือว่ามีเทคนิคอะไรหรือเปล่ามันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดก็ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงตามไปดูเลยครับสวัสดีค่ะชื่อเบลนะคะก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่ได้ติดปีกแล้วเนาะก็ขอบคุณมากครับที่มาให้เวลากับเราในวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มเข้าที่เรื่องแรกกันก่อนเลยแล้วกันข้อดีของการเป็นแอร์ถ้าสำหรับเบลเราคร่าวๆเนี่ยประมาณไหนบ้างก็ข้อดีของการเป็นแอร์คือจริงๆคนที่อยากจะเป็นแอร์เนี่ยอย่างแรกเลยก็เห็นว่ามันเป็นอาชีพที่สวยงามคือขึ้นไปบินเห็นแบบว่าพี่ๆชุดยูนิฟอร์มก็สวยนู่นนี่นั่นแล้วก็ที่โดดเด่นกว่าคนอื่นเลยก็คือเรื่องเงินเดือนอ๋อใช่แล้วพอรู้คร่าวๆไหมว่าประมาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่สายการบินแต่คือสแตนดาร์ดก็คือ45,000 อัพโอ้ก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะสำหรับเด็กจบใหม่ด้วยใช่ก็เลยเป็นอาชีพที่ทุกคนอยากจะเป็นมากๆเนาะแล้วก็บางคนก็อาจจะพูดว่ามันได้เที่ยวเยอะอันนี้คิดว่ามีส่วนไหมคือเหมือนกับแบบว่าเวลาที่เราบินไปไหนยิ่งถ้าเกิดได้บินไปไฟไกลๆเราอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปเลเวอร์ที่สถานีนั้นๆอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับช่วงระหว่างที่เราพักเนี่ยยังไม่ได้บินต่อเราสามารถเที่ยวได้เลยตามสบายได้ถ้าเป็นช่วงที่แบบว่าเขามีให้แบบค้างคืนเราก็อาจจะแบบไปพักได้ไปเที่ยวได้เป็นกลุ่มอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นข้อดีที่แบบเราได้มีโอกาสแบบไปเมืองใหม่ๆอะไรเงี้ยก็คือสำหรับคนที่ชอบเที่ยวอยู่แล้วด้วยนะก็จะแบบได้โอกาสเที่ยวมากขึ้นถ้าพูดถึงข้อดีแล้วถ้างั้นข้อเสียเลยหลักๆคือเรื่องสุขภาพจากรุ่นพี่คือปัญหามากๆเลยก็คือแบบพวกแก้วหูแบบบางครั้งเจ็บยิ่งช่วงไหนที่เป็นหวัดไม่สบายอะไรเงี้ยจะรู้สึกแบบมันจี๊ดที่หูแก้วหูอะไรเงี้ยก็คือต้องระมัดระวังมากๆคือต้องดูแลตัวเองมากๆในการเป็นแอร์แล้วก็ทำงานไปนานๆแบบเรามีการก้มหยิบของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะเรื่องกระดูกสันหลังก่อนที่จะแบบว่าไปบินเขาจะมีการตรวจสุขภาพใช่ไหมกระดูกสันหลังคดนู่นนี่นั่นไม่มีแต่พอบินไปก็คือกลายเป็นว่าสุดท้ายเริ่มมีใช่แล้วอีกเรื่องนึงที่เป็นข้อเสียที่อันเนี้ยรู้สึกได้ว่าแอร์น่าจะเป็นการที่เราแบบมีเวลาให้เพื่อนๆครอบครัวอะไรเงี้ยน้อยลงหรืออาจจะเป็นแฟนด้วยบางทีคือตรงนี้มันจะทำให้ลำบากขึ้นบ้างไหมถามว่ามันแล้วแต่ตัวคนมากกว่าถ้าเกิดครอบครัวแบบทำงานไม่เป็นเวลาเหมือนกันเราก็ทำงานไม่เป็นเวลาเหมือนกันเนี่ยโอกาสมันจะเจอมันก็จะยากหน่อยพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวสอบก่อนดีกว่ามันจะยากมากสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยไม่มีความรู้เรื่องภาษาเพราะว่าภาษาอังกฤษสำคัญมากใช่ในการเป็นลูกเรืออย่างที่เขาใช้เกือบทุกสายการบินก็พวกโทอีกถ้าสอบบ่อยแล้วเราได้แบบคุ้นชินกับข้อสอบคือเราทำคะแนนได้มากมันก็ดีกับตัวเราเองสิ่งที่ยากกับการเป็นแอร์อย่างที่สองที่อยากรู้คือช่วงเวลาสัมภาษณ์มันน่าจะตื่นเต้นกดดันแบบอะไรยังไงไหมเพราะอย่างเรานี้ก็คือไม่เคยสัมภาษณ์อยู่แล้วสำหรับแอร์แต่คืออยากรู้ว่าช่วงสัมภาษณ์มันยากไหมยากมากคนส่วนมากเขาพอเวลาไปวันสัมภาษณ์อย่างเงี้ยจะตื่นเต้นตอบกุกกักพอกรรมการเขาเจออย่างเงี้ยนะเขาก็แบบมองว่าเราไม่พร้อมแล้วกรรมการเขาก็จะแบบก็เอาคนที่เขาพร้อมที่พร้อมจริงๆเพราะว่าคนมาสมัครเยอะขนาดนั้นคือทุกคนฝันอยากเป็นแอร์ระดับนึงใช่การแข่งขันก็อาจจะสูงหน่อยตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงอย่างที่เบลว่าคือเป็นตัวเองในส่วนเราเตรียมตัวให้พร้อมก็น่าจะโอเคเดี๋ยวนี้ก็คือภาษาที่3ก็สำคัญเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือพอการแข่งขันมันสูงทุกคนภาษาอังกฤษคือเบสิกไปแล้วเหมือนกับบางที qualification เขาจะมาร์กไว้ว่าแบบถ้าพูดภาษาญี่ปุ่นได้จะพิจารณาเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้แล้วอย่างนี้คือถ้าเกิดว่ามีน้องๆทางบ้านอยากรู้ว่าพี่เบลหนูอยากเป็นแอร์สักวันนึงตอนนี้กำลังจะเข้ามหาลัยแล้วมีเมเจอร์ไหนที่แนะนำเป็นพิเศษไหมหรือว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่สำหรับพี่นะพี่ก็คิดว่าเรียนจบจากคณะอะไรที่ไหนไม่สำคัญก็อย่างที่บอกเลยว่าเรื่องภาษาคือไม่ว่าจะจบจากอะไรคือสมัครได้คือเขาเปิดกว้าง
ครับ คือการสัมภาษณ์ก็คือแค่คุณพูดภาษาอังกฤษได้สื่อสารได้ บุคลิกดี แล้วก็บุคลิกดี สำญ คุณสมบัติเหมาะกับการเป็นแอร์อย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้วอรี่ว่าคุณต้องเรียนจบอะไรมา เพราะงั้นเนี่ยอาจจะเลือกสถานที่เรียนที่ช่วยเรื่องภาษาก็อาจจะเวิร์กกว่า ได้เปรียบ เวิร์กกว่า สุดท้ายมันจะมีด่านว่ายน้ำที่แบบว่าเขาจะวัดกันว่าคุณจะว่ายน้ำ ได้ ได้ แค่ แค่ ไหน ใช่เพราะว่าในการที่ว่าจะไปเป็นลูกเรือเราไม่ใช่ว่าแค่เป็นอาชีพบริการอะแต่เราเป็นอาชีพบริการด้านความปลอดภัยเพราะเรา ด้วยเนาะ ใช่เราต้องดูแลผู้โดยสารคือเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักที่สอบมาก็คือของผู้หญิงอ่ะจะ 25 เมตร ผู้ชาย 50 เมตร ก็คือให้ว่ายท่าฟรีสไตล์ไปห้ามหยุดอ่ะห้ามขาแตะพื้นอะจะว่ายช้าขนาดไหนก็ว่ายไปเถอะว่ายถึงแล้วก็ขาไม่แตะพื้น ก็คือต้องว่ายน้ำเป็นอย่างน้อยเท่านั้นถ้าเกิดใครอยากซ้อมก็ลองจับระยะอยู่ที่25 เมตร ก็คือต้องว่ายเป็นแหละแต่ก็อาจจะไม่ได้ว่าถึงขนาดแข่งขันอะไรได้ ไม่ต้องแข่งขันท่าเป๊ะ ส่วนสูงนี่ต้องสำคัญชัวร์ สำหรับผู้หญิงอ่ะก็คือ 160 แล้วก็ผู้ชายก็ 170 แต่มันจะมีแบบบางสายอย่างเช่นญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาอาจจะแบบลดมาเหลือ 158 หรือแบบไม่ได้กำหนดส่วนสูงแต่ให้เอื้อมแตะให้ถึงของเราอ่ะที่แบบกำหนด 160แบบเป็นเพราะว่าเวลาแบบโอเวอร์เฮดอ่ะ ครับ มัน เอื้อม สู แตะ ง กระเป๋า ใช่การที่ปิดเก็บเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินนู่นนี่นั่นอุปกรณ์เซฟตี้ต่างๆ มันจะเก็บไว้อยู่ข้างบน ถ้าเกิดว่าสูงไม่ถึง ก็ช่วย จะทำยังไงก็ช่วยไม่ได้ใช่ สำคัญ เพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นอะไรที่เขาแบบต้องการถ้าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ เราจะต้องช่วยเหลือคนอื่นได้ ผมคิดว่าหลายๆคนทางบ้านก็น่าจะเคยได้ยินแล้วว่าเป็นแอร์มันต้องสูงแต่อาจจะไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็เนี่ยเหตุผล ใช่ ก็คือเรื่อง อันนี้แหละ อุปกรณ์เรื่องอะไรด้วยนะครับส่วนสูงมาแล้วสายตานี่ใส่คอนแทคได้ สายตาก็คือใส่คอนแทคเลนส์ได้ แต่บางสายการบินก็คือให้ใส่เป็นใส แล้วถ้างั้นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าช่วงเนี้ยคนที่เริ่มสักร่างกายเนี่ยก็มีเยอะขึ้น พูดถึงเรื่องนี้หน่อยแล้วกันว่าการสักนี่โอเคหรือไม่โอเคหรือตำแหน่งไหนอะไรยังไง จริงๆอ่ะมันแล้วแต่สายการบิน ครับ อย่างถ้าเกิดว่านี่ยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นสายการบินแขกอะไรเงี้ยไม่รู้เกี่ยวกับพวกวัฒนธรรมของเขาด้วยไหม น่าจะด้วย ใช่ไหมคือเขาจะแบบห้ามสักเลย ห้ามเลย ห้ามเลย ตรงไหนก็ไม่ได้ ในร่มผ้าอะไรไม่ได้หมด ไม่ได้ ต่อให้เราเข้าไปด่านไฟนอลอะไรเงี้ยเขาไป ครับ ตรวจร่างกายคือบางรอบอะเขาให้ถอดเสื้อผ้าหมดเลยเจอก็คือส่งกลับบ้านสายแขกอีกเรื่องหนึ่งก็แผลเป็นที่เขาจะแบบเข่ง แผลเป็ มาน ก ด้วย ใช่คือไม่อยากให้มีแผลเป็นตามบริเวณแบบแขนอย่างเงี้ย โอ้ก็คือ เหมือนประกวดนางงามอะเนาะ เพราะเราแบบใช้มือในการแบบเสิร์ฟลูกค้าอะไร มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของหน้าตา ใช่ ภาพลักษณ์เราเนาะ มันก็คือเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากสักหรืออะไรเงี้ยก็ลองคิดดูดีๆก่อนแล้วกันเพราะว่าการที่เราสักเนี่ยบางทีมันอาจจะสอบบางสายการบินได้แหละแต่มันก็จะจำกัดบางสายให้เราทำให้เราสอบไม่ได้ไปด้วยก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะเรื่องนี้มีแนะนำไหมว่าสถานที่การเรียนพิเศษเกี่ยวกับการเป็นแอร์เนี่ยเบลมีสายไหนแนะนำไหม โดยจะเป็นคนที่ติดตามเพจเยอะมากใน Facebook เพราะว่าพอเราเริ่มสนใจเงี้ยเราก็ต้องหาข้อมูล มันจะมีเพจสำหรับคนอยากสมัครแอร์เลยไปอยู่ในกลุ่มนั้นเพราะเวลามีข่าวสารอะไรเงี้ยเขาจะอัปเดตในนั้นตลอดเขาเปิดรับสมัครอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราจะรู้ทันคนอื่นหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะติดตามพวกสถาบันที่เขาเปิดสอนบางครั้งเขาก็จะมีแบบพวกข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสมมติสายนี้รับสมัครแล้วรับสมัครเขาจะมีข้อมูลเกี่ยวกับสายการบินนั้นๆมาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใช้ในการแบบไปสัมภาษณ์ได้ด้วยเดี๋ยวนี้คือเขาก็แข่งขันการสถาบัน ใช่ แบบกวดวิชาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบรวบรวมมาให้หมดแล้วก็คือ ง่ย เราก็ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นไปเลย ใช่ ถ้างั้นในฐานะที่เบลเรียกว่าเป็นรุ่นพี่แล้วกันนะสอบผ่านแล้วตอนนี้ติดปีกเรียบร้อย มีทิปหรือว่าเทคนิคอะไรที่จะสอนคนที่สนใจไหมว่าเขาอยากเป็นแอร์เนี่ยขอเทคนิคหน่อยพี่เบลว่าทำยังไงให้เพิ่มโอกาสสำเร็จให้ได้มากที่สุด ก็บุคลิกภาพ คือทำให้มันติดเป็นนิสัย ครับ การนั่งการพูดการยืนการเดินอะไรอย่างเงี้ยก็คือฝึกไปเลยทุกวัน ให้แบบอ่อนน้อมแบบดูแบบสุภาพให้แบบอะไรให้มันเราชินมือ เรียบร้อยเนอะ ไม่ใช่ว่าแค่แบบฝึกเพื่อที่จะเข้าไปแค่นั่งสัมภาษณ์เราก็แค่ฝืนได้แค่ช่วงหนึ่งปะพยายามแบบพัฒนาด้านบุคลิกภาพอะ ฝึกไปเลยให้เรา ฝึกให้เป็นนิสัย ติด ใช่เพราะกรรมการเขาจะดูตั้งแต่เดินเข้ามาเปิดประตูเข้ามาบางครั้งอะเขาจะมีเหมือนกรรมการไปแอบมองตอนเรานั่งต่อแถว ยืนต่อแถวข้างนอก ยืนแบบดูว่าเรากับเพื่อนอะไรเงี้ยคุยอะไรยังไง การพูดจา ใส่ใจมากเลยนะ มากเขาแอบมองหมดเพราะเขาอยากรู้ไงบางคนคือเข้ามาแบบในห้อง ครับ เป็นคนนึงอยู่ข้างนอกอีกคนนึง อีก อะไรเงี้ย คนนึง เขาจะสังเกตหมดมีกรรมการอยู่รอบสถานที่ที่แบบไปสมัครอะ เพราะเขาก็กลัวด้วยนะเผื่อว่าเราแค่เก่งมาหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวพอขึ้นไป ใช่ ทำงานจริง ๆ แล้วกลายเป็นว่าเอ้าทำไมมารยาทเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ ใช่ เรียกว่าเตรียมตัวก็คือฝึกให้เป็นนิสัยเพราะว่าต่อให้เราไม่ได้ไปสมัครแอร์หรือสุดท้ายสมัครไม่ผ่านอะไอของพวกเนี้ยมันก็ติดตัวเราไปได้อยู่ดีเนาะ ใช่ ก็คือการที่เรามีมารยาทดีมันก็ช่วยเหลือเราได้ในฟิลอื่นๆอ่ะไม่ใช่แค่แอร์โฮสเตสอย่างเดียว ใช่ คือมันติดตัวเราไปตลอดชีวิตแหละเอาจริง จริงครับ ถ้าได้แบบมีเวลานอกเหนืออะไรก็ฝึกว่ายน้ำแล้วก็ไปฝึกภาษาที่ 3อะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรที่เราสามารถฝึกได้ตั้งแต่ก่อน
เขาเรียกว่าก่อนที่จะไปสอบด้วย ใช่ ในชีวิตประจำวันก็ไป ใช่ ว่ายน้ำก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัว ใช่ ภาษาก็สำคัญอยู่แล้วก็เรียน อืม ก็ฝึกไปเพราะภาษาอังกฤษอย่างที่ว่าคือมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว ก็เลยถ้าเกิดแม้แต่ภาษาอังกฤษคุณยังไม่ได้เนี่ย อ่า ก็ยิ่งแบบว่าโอกาสก็ยิ่งน้อยแล้ว ใช่ ก็เลยฝึกไว้ให้ได้ภาษาอังกฤษให้แน่น แล้วก็ถ้าให้ดีอ่ะก็คือฝึกภาษาที่ 3 ด้วย อาจจะเป็นภาษาในด้านของสายการเรียนที่เราสนใจหรือเปล่า อยากจะเล่าให้ฟังว่าแบบบางคนสมัครมาเยอะเป็น ครับ 10-20 ครั้งอะไรไม่ได้ อืม จนแบบถึงครั้งที่ 21 ท้อใจแล้วคือครั้งนี้คิดว่า ถ้าไม่ได้ ได้ ไม่เอาละ ก็ไม่เอาแล้ว อืม อะไรเงี้ยก็เข้าไปแบบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ ปรากฏว่าไปได้ครั้งที่ 21 เพราะว่า ก็เหมือนกัน ใช่เพราะว่าเขาแบบรีแลกซ์ที่สุดเป็นตัวเองที่สุด คือเขาไม่เครียดไม่เก็บอะไรทุกอย่างมาคิด เพราะเป็นแบบเหมือนเป็นตัวเองปรากฏได้ครั้งที่ โอ้ 21 ใช่ เป็นเรื่องที่สอนให้รู้เลยว่าคือห้ามยอมแพ้จริงๆนะถ้าเกิดมันเป็นความฝันของเราไปให้สุดเราไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่เราจะได้แต่คือ ใช่ เราทำให้เต็มที่อย่าไปยอมแพ้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่เบลพูดมาตลอดทั้งรายการเลยก็คือว่าพยายามเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่มารยาทดีแล้วให้ได้มากที่สุดแล้วกันยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเบลมากนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็เพื่อนๆทางบ้านทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ